นตกอีกแล้วค่ะทุกคน หอมกลิ่นดินมากฝนตกแล้วหอมกลิ่นดินไหมค่ะทุกคนหอมหอมคิดหอดบ้านเนาะค่ะทุกคนฝนตกแบบนี้ฝนหลงฤดูค่ะเดือนกุมภาเนาะค่ะเดือนกุมภามีฝนตก น้องหมาน้องหมาบ่อยู่ค่ะทุกคนจักไปไสนะคะมื้อนี้ลำไยเฝ้าบ้านผู้เดียวค่ะ